ลูกไพร่ผู้พลิกชะตาณหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เงียบสงบมีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อว่าสำริดวัย20 ปีเขาเป็นลูกไพร่คนหนึ่งที่ดำเนินชีวิตไปอย่างจำเจเขาต้องตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อออกไปทำงานในไร่นาของเจ้านายชั้นสูงแต่ลึกๆในใจของเขารู้สึกว่าตนเองนั้นถูกกำหนดให้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้วันหนึ่งขณะที่สำริดกำลังเก็บผักอยู่ในไร่นาเขาก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กหญิงคนหนึ่งเขารีบวิ่งไปดูแล้วก็พบว่าเธอถูกโจรป่ารุมทำร้ายสำริดเห็นดังนั้นก็รีบกระโจนเข้าไปช่วยและต่อสู้กับโจรกลุ่มนั้นจนสามารถช่วยเธอเอาไว้ได้ขอบคุณพี่มากนะคะที่ช่วยข้าไว้ไม่เป็นไรหรอกใครเห็นก็ต้องช่วยทั้งนั้นแหละข้าชื่อราณีเป็นลูกสาวของท่านอมาตย์ค่ะสำริดตะลึงงันเขาไม่เคยคิดว่าจะได้พบและช่วยเหลือลูกสาวคุณนางชั้นสูงเช่นนี้ทว่าราณีกลับส่งยิ้มให้เขาอย่างเป็นมิตรไม่ได้มองว่าเขาด้อยกว่าคนอื่นเลยหลังจากเหตุการณ์นั้นสำริดก็ได้รับเชิญให้เข้าไปพบท่านอมาตย์ที่จวนเจ้าหนุ่มข้าขอบใจเจ้ามากที่ช่วยลูกสาวข้าเอาไว้เจ้าช่างกล้าหาญยิ่งนักไม่เป็นไรไม่ได้ขอรับมันเป็นหน้าที่ของข้าเองขอรับข้าไม่เคยเห็นลูกไพร่คนไหนกล้าหาญเช่นเจ้ามาก่อนเจ้ามีพรสวรรค์ในการต่อสู้ข้าจะส่งเจ้าไปเรียนวิชาสู้รบฝึกปรือฝีมือให้แกร่งกล้าเจ้าจะได้รับการปลดปล่อยจากการเป็นลูกไพร่หากเจ้าตั้งใจฝึกฝนสักวันเจ้าอาจจะได้เป็นแม่ทัพใหญ่เลยทีเดียวสำริดอึ้งไปกับคำพูดนี้นี่เป็นโอกาสที่เขารอคอยมาตลอดชีวิตเขาจะได้หลุดพ้นจากชะตากรรมลูกไพร่และก้าวสู่เป็นนักรบเขาตอบตกลงในทันทีแม้จะรู้ว่าการฝึกฝนจะยากลำบากเพียงใดแต่เขาก็พร้อมจะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจขอให้โชคดีนะพี่สำริดข้าเชื่อว่าพี่ต้องทำได้อย่างแน่นอนขอบคุณมากครับคุณหนูราณีข้าจะตั้งใจฝึกฝนเพื่อปกป้องบ้านเมืองและทุกคนครับนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยของสำริดลูกไพร่ผู้ไม่ยอมจำนนต่อชีวิตเขากำลังจะก้าวสู่เส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่พลิกผันวงล้อแห่งกรรมในยุคศักดินาการต่อสู้และการพิสูจน์ตัวเองเขาจะฝ่าฟันให้ได้เพื่อตัวเองเพื่อคนที่เขาห่วงใยและเพื่ออนาคตที่ดีกว่าหลังจากตกลงรับคำเชิญของท่านอมาตย์สำริดก็เดินทางมายังค่ายฝึกทหารที่อยู่ห่างไกลออกไปที่นั่นเขาพบกับจักรพงศ์ผู้ฝึกสอนวิชาการสู้รบผู้เคร่งครึมแต่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ในการฝึกฝนของข้าเจ้าต้องอดทนมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้เข้าใจไหมขอรับข้าจะทุ่มเทและตั้งใจเรียนรู้ทุกอย่างที่ท่านสอนดีจักรพงศ์พยักหน้าเขาเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความตั้งใจของสำริดแต่ก็ยังไม่วางใจในทีเดียวเพราะเขาคือลูกไพร่ที่ไม่เคยผ่านการฝึกอบรมใดๆมาก่อนการฝึกทุกวันเป็นไปได้อย่างหนักสำริดต้องตื่นแต่เช้าตรู่ฝึกยุทธวิธีฝึกควบม้าและฝึกวิชาอาวุธบางครั้งเขารู้สึกท้อแท้และหมดแรงแต่เมื่อนึกถึงโอกาสที่เขาจะได้รับเขาก็ต่อสู้ต่อไปโดยไม่ยอมแพ้ยิ่งเวลาผ่านไปฝีมือการต่อสู้ของเขาก็ยิ่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแม้แต่จักรพงศ์เองก็เริ่มประทับใจในความสามารถและความมุ่งมั่นของเขาข้าต้องยอมรับว่าเจ้ามีพรสวรรค์ในการต่อสู้จริงๆไม่นานเจ้าจะต้องได้เป็นนักรบฝีมือฉกาจแน่ๆเลยทีเดียว
นั่นเป็นเพราะการสั่งสอนของท่านทั้งนั้นล่ะครับข้าไม่มีท่านข้าก็คงไม่มีวันนี้หรอกครับเมื่อจบการฝึกฝนสำริดก็ได้เข้าประจำการในกองทัพของท่านอามาตย์ในฐานะนายทหารหนุ่มไฟแรงเขาได้ออกปราบปรามโจรผู้ร้ายและฆ่าศึกหลายต่อหลายครั้งจนได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษแห่งแผ่นดินราณีแอบมองเขาอยู่ห่างๆด้วยความชื่นชมเธอเห็นถึงพัฒนาการที่น่าทึ่งของสำริดจากลูกไพร่ผู้ยากไร้วันนี้เขากลายเป็นนักรบผู้กล้าหาญพี่สำริดเก่งมากเลยค่ะข้าภูมิใจในตัวพี่มากเลยขอบใจมากโอกาสที่ข้าได้รับนั้นมันมีค่ามากข้าจะใช้มันเพื่อปกป้องแผ่นดินนี้และทุกๆคนให้ดีที่สุดหลังจากผ่านการฝึกฝนและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการต่อสู้มาพักใหญ่สำริดก็ได้รับมอบหมายให้เป็นแม่ทัพนำกำลังไปปราบกบฏที่เกิดขึ้นนี่เป็นความท้าทายครั้งสำคัญและเป็นโอกาสที่ให้เขาได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ข้ามั่นใจในตัวเจ้าจงนำทหารไปต่อสู้ด้วยความเข้มแข็งและเฉียบขาดอย่าลังเลที่จะกำจัดศัตรูเพื่อปกป้องบ้านเมืองของเรานะนี่เป็นหน้าที่อันสำคัญที่ยิ่งใหญ่ของข้าจะทำให้ดีที่สุดและนำชัยชนะกลับมาให้ได้ขอรับท่านอามาตย์สำริดได้นำกองกำลังออกเดินทางไปยังสนามรบระหว่างทางเขาได้หยุดแวะที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งได้รับผลกระทบจากสงครามอย่างหนักผู้คนอดอยากบาดเจ็บและล้มตายท่านแม่ทัพได้โปรดช่วยพวกเราด้วยข้าศึกได้เข้ามาปล้นสะดมและทำร้ายพวกเราทั้งหิวโหยและอดอยากขอรับสำริดสงสารพวกเขายิ่งนักเขาจึงสั่งให้ทหารแจกจ่ายอาหารและยารักษาโรคให้ชาวบ้านพร้อมกับปลอบโยนให้กำลังใจพวกเขาพวกท่านอย่ากังวลไปเลยข้าจะกำจัดพวกข้าศึกให้สิ้นซากและนำความสุขกลับคืนมาข้าสัญญาเมื่อไปถึงแนวหน้าสำริดต้องเผชิญหน้ากับกองทัพกบฏที่นำโดยเจษฎานายพลผู้โหดเหี้ยมการต่อสู้ดุเดือดมากยิ่งขึ้นไปทุกทีสำริดได้กระโจนเข้าไปต่อสู้ด้วยความกล้าหาญเขารุกคาดไล่ตะลุยฆ่าศึกราวกับเสือโคร่งที่ไม่เกรงกลัวสิ่งใดเจ้าหนุ่มนักรบข้าประทับใจในฝีมือการต่อสู้ของเจ้านักมาเข้าร่วมกับข้าเถิดแล้วเจ้าจะยิ่งใหญ่และร่ำรวยข้าไม่มีวันหักหลังแผ่นดินเกิดและผู้คนรอบข้างของข้าอย่างแน่นอนคนเช่นท่านชั่วช้าเกินกว่าที่ข้าจะให้อภัยสำริดโจมตีเจษฎาอย่างดุเดือดทั้งสองประมือกันสูสีจนกระทั่งสำริดระดมกำลังทั้งหมดแทงดาบเข้าไปที่หัวใจของเจษฎาอย่างแม่นยำจนมอดม้วยตายลงในที่สุดกองทัพกบฏแตกพ่ายไปในที่สุดเมื่อเห็นผู้นำของตนถูกสังหารข้าศึกที่เหลือต่างก็วิ่งหนีกระเจิดกระเจิงท่านแม่ทัพยกดาบขึ้นและประกาศศึกชนะอย่างกึกก้องนำความสงบสุขมาสู่พื้นแผ่นดินอีกครั้งหนึ่งหลังเดินทางกลับมาสำริดได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติจากท่านอามาตย์และประชาชนผู้ต่างซาบซึ้งและศรัทธาในความกล้าหาญของเขาราณีจ้องมองเขาด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความภาคภูมิใจพี่สำริดเป็นวีรบุรุษตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะข้ารู้สึกปลอดภัยเมื่อมีพี่คอยปกป้องแผ่นดินนี้นี่ไม่ใช่ชัยชนะของข้าคนเดียวแต่เป็นชัยชนะของพวกเราทุกคน
ที่ร่วมมือร่วมใจต่อสู้เพื่อรักษาความสงบสุขเอาไว้แม้ศึกครั้งนี้จะผ่านพ้นไปแต่สำริดก็รู้ว่าภัยคุกคามใหม่ๆยังรออยู่เบื้องหน้าเขาจะต้องพัฒนาทักษะให้แกร่งกล้าผนึกกำลังกับมิตรสหายเพื่อปกป้องแผ่นดินให้พ้นจากข้าศึกทั้งปวงขณะที่สำริดกำลังออกตระเวนตรวจชายแดนตามภารกิจเขาก็ถูกพวกมือสังหารซุ่มโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวศรที่ถูกยิงออกนับ10 ดอกต่างพุ่งเข้าไปที่ร่างของสำริดเขาล้มลงกับพื้นบาดเจ็บสาหัสเลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมดพวกนักรบที่อยู่ด้วยต่างก็ตกใจและเสียขวัญแต่ก็ยังคงช่วยอารักขาสำริดอย่างสุดชีวิตท่านแม่ทัพอย่าทิ้งพวกข้าไปนะขอรับสำริดรู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามาทุกขณะแต่เขายังไม่ยอมแพ้ถ้าข้าต้องตายก็ตายอย่างนักรบปกป้องแผ่นดินจนลมหายใจเฮือกสุดท้ายทันใดนั้นเสียงแผดร้องของนางหงส์ขาวที่บินวนอยู่บนท้องฟ้าก็ดังขึ้นก่อนที่นางจะร่อนลงมาข้างกายของสำริดแสงสว่างสีเงินส่องประกายจากตัวนางจนทุกคนต้องยกมือขึ้นมาบังตาสำริดผู้กล้าหาญเจ้ามีคุณาภการต่อแผ่นดินมากมายนักข้าจะมอบพรวิเศษให้แก่เจ้าพูดจบนางหงส์ก็สะบัดปีกเหนือร่างกายของสำริดขนอันนุ่มสีขาวบริสุทธิ์ล่วงหล่นลงมาห่อหุ้มร่างกายของเขาทันทีบาดแผลต่างๆบนร่างกายของสำริดก็ถูกเยียวยาจนหายเป็นปลิดทิ้งแม้แต่ลูกศรที่ปากคาอยู่ก็หลุดออกไปด้วยร่างของเขากลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมสำริดลุกขึ้นมาด้วยความประหลาดใจและคำนับนางหงส์ด้วยความซาบซึ้งข้าขอน้อมรับพรวิเศษนี้และขอสัญญาว่าจะปกป้องพื้นแผ่นดินนี้ตราบลมหายใจเฮือกสุดท้ายของข้าขอรับนางหงส์พยักหน้ารับอย่างพึงพอใจก่อนจะสะบัดปีกบินจากไปทิ้งให้ทุกคนมองตามด้วยความอัศจรรย์ใจเมื่อข่าวการฟื้นคืนชีพของสำริดแพร่กระจายออกไปผู้คนต่างพากันเฉลิมฉลองเชิดชูประดุจดั่งเทพเจ้าที่ถูกส่งมาเพื่อปกป้องพวกเขาแต่สำริดเองกลับยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนเขารู้ว่าศักดิ์ศรีที่แท้จริงอยู่ที่การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจราณีโผล่เข้าไปกอดสำริดด้วยความโล่งอกเธอเฝ้าภาวนาให้เขาปลอดภัยอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันข้าคิดว่าข้าจะต้องเสียพี่ไปแล้วตอนนี้พี่กลับมาแล้วข้าดีใจจริงๆข้าเองก็ไม่คิดว่าจะรอดมาได้แต่สวรรค์ยังเห็นว่าหน้าที่ของข้ายังไม่สิ้นสุดข้าจะสู้ต่อไปเพื่อแผ่นดินนี้รุ่งเรืองสืบไปหลังจากเหตุการณ์ชุบตัวจากความตายของสำริดเขาก็ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจให้กับการฝึกฝนวิชาการต่อสู้อย่างหนักเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับปกป้องบ้านเมืองจากภัยคุกคามครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึงแต่แล้ววันหนึ่งสำริดก็ได้รับข่าวร้ายจากหมู่บ้านเกิดของเขาว่าพวกทหารม้าจากอาณาจักรข้างเคียงได้บุกเข้ามาปล้นสะดมและก่อกวนถิ่นฐานบ้านเกิดของเขาผู้คนต่างก็หวาดผวาและลำบากยากเข็ญข้าจะไม่ยอมให้ใครมารังแกบ้านเกิดของข้าได้ถึงเวลาต้องจัดการกับพวกมันให้สิ้นซากจากแผ่นดินนี้ราณีได้ข่าวก็วิ่งเข้ามาหาสำริดด้วยความร้อนใจอย่าเพิ่งรีบไปเลยนะพี่สำริดมันอันตรายเกินไปข้าไม่อยากให้พี่ต้องเสี่ยงชีวิตอีกแล้วนี่เป็นหน้าที่ของข้าจะต้องปกป้องคนของข้าให้ได้ถึงแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม
สำริดนำกองกำลังมุ่งหน้าสู่บ้านเกิดอย่างรวดเร็วเมื่อไปถึงเขาก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็นความหายนะที่ปรากฏต่อสายตาข้าวของถูกปล้นสะดมผู้คนบาดเจ็บล้มตายลูกเอ๋ยพวกมันโหดร้ายมากจู่โจมพวกเราทั้งที่ไม่ทันตั้งตัวพ่อของเจ้าก็ถูกพวกมันฆ่าตายต่อหน้าต่อตาแม่เลยสำริดกัดฟันด้วยความเจ็บแค้นเขาสัญญากับตัวเองว่าจะต้องล้างแค้นให้พ่อและชาวบ้านจงได้ข้าจะไม่ยอมให้พวกมันลอยนวลแน่ข้าขอสาบานด้วยวิญญาณของบรรพบุรุษสำริดออกติดตามกองทหารม้าที่หนีลงไปทางใต้เมื่อไล่ทันจึงกรูเข้าไปโจมตีการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดทหารม้าศัตรูเป็นนักรบฝีมือฉกาจที่เก่าเกมการรบแต่ด้วยแรงพิโรธแค้นเป็นเชื้อเพลิงอยู่แล้วสำริดก็สามารถฟันฝ่าศัตรูได้ทีละนายจนไม่มีใครหลงเหลืออยู่ณที่สนามรบอีกเขามองซากศพของพวกมันด้วยสีหน้าเย็นเฉียบพวกเจ้าจงไปชดใช้กรรมในนรกข้างล่างให้สาสมเถอะกลับมาที่หมู่บ้านเขาจับได้ว่าชาวบ้านหลายคนมีสีหน้าหวาดระแวงเกรงกลัวไม่เหมือนแต่ก่อนทำให้สำริดสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นท่านแม่ทัพข้าว่าพวกมันนั้นไม่ใช่ทหารม้าจากอาณาจักรใกล้เคียงนะครับพวกมันพูดภาษาแปลกๆที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนและมีวิธีการรบต่างจากข้าศึกที่พวกเราเคยเจอบางคนบอกว่าพวกมันมาจากแผ่นดินที่ห่างไกลมาจากโพ้นทะเลโน่นแน่อะไรนะถ้าเช่นนั้นพวกมันอาจจะมาเพื่อสำรวจเชิงชั้นก็ได้เพื่อที่จะยกกองกำลังอันมหาศาลมารุกรานเราในอนาคตความหวาดหวั่นและความกังวลจู่โจมเข้ามาในหัวใจของเขารู้สึกว่าการต่อสู้ที่แท้จริงมันยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำแต่จะเป็นการต่อสู้กับศัตรูจากต่างแดนไกลที่ยังไม่มีใครรู้จักพวกมันอาจจะมีกำลังพลมหาศาลและอาวุธที่เหนือกว่าก็เป็นได้สำริดรีบเดินทางกลับไปยังวังเพื่อรายงานท่านอามาตย์ให้รับทราบถึงข่าวร้ายในทันทีพวกเขาจะต้องเตรียมพร้อมรับศึกครั้งสำคัญที่กำลังจะมาถึงเสียงกลองศึกดังกึกก้องไปทั่วทุกสารทิศผู้คนต่างพาการตื่นตระหนกกับข่าวการมาถึงของกองทัพมหาศาลจากต่างแดนพวกเขาบุกรุกเข้ามาเพื่อแย่งชิงทรัพยากรและยึดครองดินแดนไว้ในอำนาจของตนท่านอามาตย์รวบรวมกำลังพอทั่วทั้งอาณาจักรเพื่อต่อสู้กับข้าศึกที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเผชิญมาสำริดเองได้รับมอบหมายให้เป็นจอมทัพนำทัพเข้าสู่สมรภูมิรบครั้งประวัติศาสตร์นี้ข้าอยากไปร่วมรบกับพี่สำริดด้วยข้าจะขออนุญาตท่านพ่อให้ข้าไปร่วมปกป้องแผ่นดินเคียงข้างพี่อย่านะราณีข้าไม่อยากให้เจ้าต้องมาเสี่ยงอันตรายมันเป็นหน้าที่ของข้าที่จะต้องฝ่าฟันเพื่อทุกคนเจ้าอยู่เป็นขวัญกำลังใจให้ข้าที่นี่ก็พอราณีมองสำริดด้วยแววตาห่วงหาก่อนจะผงกศีรษะอย่างอ่อนระโหยนางเข้าใจถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่เบื้องหน้ากองทหารมุ่งหน้าไปยังที่ราบกว้างซึ่งเป็นจุดนัดพบของฝ่ายตรงข้ามสำริดมองเห็นกองทัพที่เรียงรายเป็นทิวแถวอันเกรียงไกรมีอาวุธครบมือพร้อมจะบดขยี้ศัตรูให้ราบคาบแต่เขาก็ไม่ย่อท้อเขากระตุ้นกำลังเหล่าทหารด้วยคำพูดอันเร่าร้อนท่านทั้งหลายวันนี้คือวันที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะแสดงพลังความรักชาติเราจะต้องต่อสู้ด้วยเกียรติเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินที่เรารักแม้จะพลีชีพก็ไม่เสียดายเสียงโห่ร้องของเหล่าทหารดังสนั่นหวั่นไหวทุกคนพร้อมจะสู้จนหยดเลือดสุดท้าย
สำริดควบม้านำขบวนทัพออกไปอย่างองอาจยามเมื่อสองกองทัพประจันหน้ากันสงครามอันดุเดือดก็ปะทุขึ้นอย่างทันใดเสียงดาบและหอกครูดกันเสียงม้าร้องและเสียงร่างกายล้มลงกับพื้นดังระงมไปทั่วสำริดต่อสู้อย่างกล้าหาญดุเดือดเยี่ยงเสือผู้ยิ่งใหญ่เขาฟันฝ่าทหารของศัตรูได้มากมายแต่ฝ่ายตรงข้ามมีจำนวนมากกว่าหลายเท่าตัวท่านแม่ทัพพวกเรากำลังเพลียงพล้ำศัตรูมีจำนวนมหาศาลพวกเราคงสู้ไม่ไหวแล้วขอรับอย่าย่อท้อตราบใดที่ยังมีลมหายใจเราจะต้องต่อสู้ต่อไปเราจะต้องรักษาพื้นแผ่นดินนี้ไว้ให้ได้สำริดระดมกำลังกายและพลังใจเข้าโจมตีศัตรูอย่างบ้าคลั่งเขาไม่หวั่นกลัวต่อความตายที่จ้องมองอยู่เบื้องหน้าขอเพียงแค่บ้านเมืองรอดพ้นจากหายนะก็พอแต่แล้วขณะที่กำลังห้ามหันเอาชีวิตรอดก็มีลูกธนูดอกหนึ่งพุ่งตรงมาถูกที่กลางหน้าอกของสำริดอย่างจังเขาร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดก่อนจะล้มลงจากหลังม้าทันทีทหารเห็นเช่นนั้นต่างก็พากันขวัญเสียพยายามวิ่งหนีเอาตัวรอดศึกนี้ปราชัยแล้วสำริดมองดูลูกธนูที่ปักคาอกด้วยสายตาที่พร่าเบลอวิญญาณของเขาเริ่มจะละจากร่างกายไปทีละน้อยในห้วงสุดท้ายของชีวิตเขานึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับราณีเขาอยากจะไปขอโทษนางที่ไม่สามารถกลับไปหาได้อีกราณีขอโทษที่ข้าผิดสัญญากับเจ้าความฝันของเราคงสิ้นสุดเพียงเท่านี้แล้วสำริดก็ค่อยๆหลับตาลงท่ามกลางสนามรบวีรบุรุษที่ทุ่มเททั้งกายใจให้กับการปกป้องแผ่นดินได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับแต่คุณอุปการของเขายังคงจารึกอยู่ในความทรงจำของผู้คนตราบนานเข้านานท่านอมาตย์และราณีได้รับข่าวการสิ้นใจของสำริดด้วยความอาดูลพวกเขาคร่ำครวญกับการสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้แผ่นดินได้เสียวีรบุรุษผู้เข้มแข็งไปแล้วแต่เรื่องราวแห่งการต่อสู้ของเขายังดำรงอยู่ในตำนานเพื่อสืบทอดแก่ลูกหลานภายภาคหน้าเส้นทางชีวิตของสำริดลูกไพร่ผู้กล้าท้าทายชะตากรรมได้สิ้นสุดลงแต่วีรกรรมอันกล้าหาญของเขายังส่องสว่างเป็นประทีปให้ลูกหลานรุ่นหลังได้เรียนรู้และจดจำไปอีกนานเท่านานปางช้างปางรักนี่ไงปางช้างของเราเองสวยใช่ย่อยเลยละลูกจะได้ใกล้ชิดธรรมชาติเรียนรู้การใช้ชีวิตรูปแบบใหม่ๆนายไพศาลผู้เป็นพ่อพูดขึ้นอย่างภาคภูมิใจเมื่อรถตู้พาลูกสาวคนสวยมาถึงปางช้างใหญ่กลางป่าที่เธอจะต้องมาใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังในช่วง 2-3 เดือนนี้พ่อของเธอเป็นเจ้าของธุรกิจท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดและปางช้างแห่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนขยายกิจการของท่านแต่พ่อหนูไม่อยากมาอยู่ในป่าแบบนี้ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยรัญญาบ่นงอแงใส่พ่อเธอไม่ชอบความคิดที่จะต้องห่างจากเพื่อนๆห่างจากชีวิตสุขสบายในกรุงเทพมาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางป่าเขาแบบนี้อีกทั้งยังไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อไม่ส่งเดชพี่ชายต่างมารดาของเธอที่เป็นลูกชายคนโปรดมาทำหน้าที่แทนเดชน่ะเพิ่งจะเรียนจบกำลังช่วยพ่อบริหารงานที่สำนักงานใหญ่อยู่สู้ลูกมาเรียนรู้ภาคสนามจริงๆต่อไปวันหนึ่งลูกก็จะต้องมาดูแลกิจการของครอบครัวด้วยพ่อทำเสียงเข้มสีหน้าจริงจังเขามักจะเข้มงวดกับรัญญามากกว่าลูกคนอื่นๆด้วยหวังให้เธอเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบรัญญา
รู้ดีว่าถ้าขัดใจพ่อก็คงโดนบ่นอีกยาวจึงได้แต่ถอนหายใจยอมรับชะตากรรมเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นช้างตัวใหญ่หลายเชือกกำลังเดินเรียงแถวเข้ามาที่โรงเรือนพร้อมควานช้างที่คุมอยู่ภาพที่เธอไม่คุ้นตาเลยโอ๊ยทำไมฉันจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเธอคร่ำครวญอยู่ในใจรู้สึกหดหู่และเซ็งสุดขีดแต่แล้วจู่ๆสายตาของเธอก็ไปสะดุดกับร่างสูงของหนุ่มคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนหลังช้างเขาดูแตกต่างจากควานช้างคนอื่นๆรูปร่างกำยำผิวสีแทนใบหน้าคมเข้มแต่รอยยิ้มช่างอบอุ่นเหลือเกินเมื่อเขาหันมาสบตาเธอรัญญารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนเวลาหยุดเดินราวกับมีแค่เธอกับเขาเท่านั้นในตอนนี้แต่มันเป็นความรู้สึกประหลาดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทำให้หัวใจเธอนั้นเต้นระรัวเฮ้ยทำไมหัวใจฉันเต้นแรงแบบนี้วะเนี่ยฉันเป็นอะไรไปเธอคิดในใจก่อนจะรีบสลัดความคิดทิ้งพยายามตั้งสติหนักแน่นและเมื่อต้องมาอยู่ที่นี่ทางที่ดีเธอคงต้องตั้งใจเรียนและเรียนรู้ให้เต็มที่เพื่อจะได้กลับไปใช้ชีวิตหรูหราสุขสบายในเมืองโดยเร็วไม่ใช่มัวแต่คิดเพ้อเจ้อไร้สาระวันแรกในปางช้างของรัญญาเต็มไปด้วยความยากลำบากเธอต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อเริ่มต้นภารกิจประจำวันทั้งให้อาหารช้างทำความสะอาดโรงเรือนจนถึงฝึกช้างแต่เพื่อไม่ให้พ่อผิดหวังเธอจึงต้องสู้ฝ่าฟันไปให้ได้โดยมีหัวหน้าควานช้างคอยดูแลอย่างใกล้ชิดคุณรัญญาครับวันนี้ให้คุณหัดขี่เจ้าช้างตัวนี้นะครับเธอชื่อว่าพลายเพชรเป็นช้างเชือกงามที่เรียบร้อยและเชื่องมากเหมาะกับมือใหม่อย่างคุณเลยล่ะครับจะให้หนูขี่คนเดียวเลยเหรอคะแล้วถ้าตกลงมาล่ะหนูกลัวนะไม่เคยขี่ช้างมาก่อนเลยรัญญามองอย่างหวาดหวาดเธอไม่กล้าแม้แต่จะก้าวขึ้นบนหลังช้างเลยกลัวทั้งความสูงกลัวว่าจะตกลงมาไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเผชิญกับเรื่องแบบนี้เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณรัญญาเดี๋ยวให้วาทินลูกน้องผมเป็นคนสอนและคอยดูแลอยู่ข้างๆเขาเป็นควานช้างมือฉมังเลยละคุณรัญญาปลอดภัยแน่นอนครับจังหวะนั้นเองชายหนุ่มคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหาพวกเขารัญญาเบิกตากว้างเมื่อจำได้ว่าเขาคือคนที่ทำให้หัวใจเธอนั้นเต้นแรงตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันสวัสดีครับคุณรัญญาผมชื่อวาทินนะครับวันนี้ผมจะมาสอนคุณขี่ช้างยินดีที่ได้รู้จักนะครับเขายิ้มทักทายเธอพร้อมรอยยิ้มที่ทำเอาหัวใจเธอพองโตอีกครั้งรัญญาเผลอเขินอายจนลืมตอบทักทายทำได้แค่เพียงยิ้มและพยักหน้ารับดีเลยวาทินฝากสอนคุณรัญญาด้วยนะเธอยังเป็นมือใหม่ค่อยๆแนะนำไปทีละขั้นตอนแล้วกันไม่มีปัญหาครับพี่แสงผมจะดูแลคุณรัญญาเป็นอย่างดีเชิญทางนี้ครับคุณรัญญารัญญาเดินตามวาทินไปที่ลานฝึกด้วยหัวใจที่เต้นระทึกความรู้สึกตื่นเต้นผสมกับความกังวลสุดขีดไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรคำพูดนุ่มนวลและรอยยิ้มอบอุ่นของเขาช่วยให้รัญญาผ่อนคลายลงได้บ้างเธอพยักหน้าตอบอย่างเขินอายก่อนจะเริ่มต้นเรียนรู้วิธีขึ้นหลังช้างอย่างถูกต้องและปลอดภัยหลังจากฝึกฝนการขี่ช้างกับวาทินได้เกือบเดือนรัญญาก็เริ่มทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเธอควบคุมการทรงตัวบนหลังช้างได้อย่างมั่นใจและพาช้างออกเดินป่ากับวาทินเป็นประจำจนแทบจะเรียกได้ว่ากลายเป็นกิจวัตรประจำวันของทั้งคู่ไปแล้วแต่แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
วาทินตื่นได้แล้ว วันนี้เราจะพาพายเพชรไปเดินเล่นที่ไหนกันดีรัญญาเข้าไปเรียกวาทินถึงที่พักของห้องเขาแต่เช้าเพราะตื่นเต้นอยากจะออกไปเที่ยวชมธรรมชาติแต่กลับไม่พบวี่แววของเขาพบแต่คำแสงหัวหน้าควานช้างอ้าวคุณรัญญามาแต่เช้าเลยนะครับคุณแสงเห็นวาทินหรือเปล่าคะฉันนัดเขาไว้ว่าจะไปขี่ช้างด้วยกันแต่ไม่เห็นเขาเลยอ๋อเมื่อคืนผมส่งวาทินออกไปลาดตระเวนรอบๆเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเพราะได้ข่าวว่าจะมีพวกลักลอบล่าสัตว์หาของป่าก็เลยให้วาทินไปสำรวจดูก่อนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเขากลับมาเลยฮะแล้วดิจะทำยังไงกันดีคะหนูเป็นห่วงวาทินจังเลยเดี๋ยวผมให้ลูกน้องไปตามหาเขานะครับคุณรัญญาอยู่ที่นี่ก่อนอย่าเพิ่งออกไปไหนมันอันตรายรัญญาพยักหน้ารับอย่างว่าง่ายแต่ลึกๆกลับร้อนใจไม่น้อยเธอแอบคิดในใจว่าถ้าวาทินเป็นอะไรไปแล้วก็เธอคงทนไม่ได้แน่ๆแต่แล้วก็มีเสียงตะโกนของชาวบ้านดังขึ้นไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ป่าเสียงอึกกระทึกครึกโครมดังไปทั่วปางช้างทุกคนต่างก็วิ่งหนีตายกันจ้าละวันต้นไม้ต้นหนึ่งถูกไฟไหม้จนล้มพับลงมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ดูจากสถานการณ์คงมีคนจงใจวางเพลิงอย่างแน่นอนเร็วเข้าไปเอารถน้ำมาดับไฟเร็วช่วยกันดูช้างให้ดีๆนะอย่าให้มันกลัวจนควบคุมไม่ได้ล่ะทุกคนรีบทำตามคำสั่งของคำแสงอย่างเร่งด่วนรัญญาที่ยืนมองรู้สึกหวาดกลัวไม่น้อยทั้งกังวลเรื่องที่วาทินหายตัวไปและไฟป่าเบื้องหน้าที่ลุกลามอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเสียงปืนดังขึ้นมาจากลานที่จอดรถตามมาด้วยเสียงคนโวยวายโจรลักตัดงาช้างจับพวกมันไว้ให้ได้นะรัญญาตกใจรีบวิ่งไปดูเหตุการณ์ด้วยความร้อนรนและแล้วภาพที่เธอเห็นก็ทำเอาช็อกจนตัวแข็งทื่อไปเลยเพราะคนที่ถูกล็อกตัวอยู่กับพื้นโดนมัดมือไพล่หลังก็คือวาทินนั่นเองฟังผมอธิบายก่อนนะครับมันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิดผมไม่ได้ขโมยงาช้างแต่ผมกำลังพยายามจะหยุดพวกมันต่างหากเฮ้ยวาทินนี่แกเป็นสายพวกโจรอย่างนั้นหรอวะวาทินทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้คุณจะเอางาช้างไปทำไมกันรัญญาถามด้วยเสียงสั่นน้ำตาคลอเจ็บปวดกับภาพที่เห็นเหลือเกินหรือว่าคนที่เธอเริ่มมีใจให้จะเป็นโจรจริงๆคุณรัญญาผมไม่ได้ทำจริงๆนะได้โปรดเชื่อผมวาทินมองรัญญาด้วยแววตาอ้อนวอนก่อนจะถูกควบคุมตัวไปที่ห้องควบคุมส่วนเพลิงที่ลุกไหม้ก็ยังคงลุกลามต่อไปผสานกับควันดำทะมึนซ้ำเติมให้ทุกอย่างในปางช้างดูมืดมนเข้าไปอีกหลังเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นในที่สุดไฟป่าก็ถูกควบคุมจนสงบลงแต่ทุกคนในปางช้างต่างอยู่ในอาการหวาดระแวงโดยเฉพาะเมื่อมีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วว่าคนวางเพลิงก็คือวาทินควานหนุ่มที่ถูกจับได้ว่ากำลังแอบขโมยงาช้างนั่นเองรัญญาเองก็ยังคงสับสนเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวาทินที่ใจดีและมีเมตตาต่อช้างมาตลอดจะกลับกลายเป็นโจรร้ายแอบแซงทำเป็นคนดีเพื่อหลอกให้ทุกคนไว้ใจคุณรัญญาผมเข้าใจนะว่าคุณคงช็อกไม่น้อยผมเองก็ยังตกใจเลยที่วาทินทำแบบนี้คำแสงเอ่ยขึ้นขณะที่เห็นรัญญานั่งเหม่อลอยอยู่คนเดียวในโรงอาหารเขาเดินเข้ามาหาเธอ
ด้วยสีหน้าที่เห็นใจฉันไม่เข้าใจเหมือนกันวาทินเป็นคนที่ดูจริงจังมากทุ่มเทให้กับช้างและปางช้างมาตลอดทำไมจู่ๆถึงได้หักหลังพวกเราได้แถมยังวางเพลิงอีกเรื่องนี้ตอนแรกผมก็งงเหมือนกันจนกระทั่งเมื่อเช้ามีตำรวจมาแจ้งความจริงบางอย่างความจริงอะไรเหรอคะจากที่สอบสวนเจอหลักฐานชิ้นสำคัญว่าแท้จริงแล้ววาทินไม่ใช่โจรแต่เขากลับเป็นสายลับที่แฝงตัวเข้ามาเพื่อติดตามจับกุมขบวนการลักลอบตัดงาช้างและขายข้ามชาติน่ะฮะเรื่องจริงเหรอคะแล้วทำไมตอนแรกถึงไม่บอกความจริงกับพวกเราล่ะมันเป็นภารกิจลับถ้าเปิดเผยไปก่อนอาจจะเสียแผนได้แล้วตอนนี้วาทินเป็นยังไงบ้างเขาโดนควบคุมตัวอยู่หรือเปล่าตอนนี้ปล่อยตัวเขากลับไปแล้วตำรวจสอบสวนจนรู้ว่าที่จริงแล้วพวกนั้นมาวางเพลิงเพื่อเป็นการสร้างสถานการณ์ให้วุ่นวายจะได้ฉวยโอกาสขโมยงาช้างไปได้ง่ายๆโชคดีที่มีวาทินคอยขัดขวางเอาไว้รัญญาถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนจะยิ้มออกมาด้วยความดีใจที่ความจริงถูกเปิดเผยและที่สำคัญวาทินไม่ใช่คนร้ายอย่างที่เธอเข้าใจผิดงั้นฉันจะไปหาวาทินนะคะฉันอยากจะขอโทษเขาด้วยตัวเองที่เข้าใจผิดและสงสัยในตัวเขาทางที่เขากำลังพยายามปกป้องพวกเราอยู่ครับไปหาเขาเถอะตอนนี้เขาคงรอคุณอยู่น่ะรัญญาวิ่งไปที่บ้านพักของวาทินด้วยความตื่นเต้นและดีใจหัวใจของเธอเต้นระรัวด้วยความรู้สึกผิดและเป็นห่วงเขาไปพร้อมๆกันหลังจากที่เธอรู้ความจริงแล้วว่าเขาเป็นสายลับและตกเป็นจำเลยทำให้เธออยากเจอเขาเพื่อขอโทษคุณรัญญาวาทินเอ่ยทักทายเธอเบาๆเมื่อเห็นเธอวิ่งหน้าตั้งมาหารอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนใบหน้าอันคมเข้มก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นเดินมาหาเธออย่างช้าๆวาทินฉันขอโทษนะที่เข้าใจคุณผิดไปและสงสัยในตัวคุณฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นสายลับที่ช่วยพวกเรารัญญาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือดวงตาด้วยน้ำตาเธอสำนึกผิดที่เข้าใจผิดทั้งที่เขามีแต่ความตั้งใจดีไม่เป็นไรครับคุณรัญญาถึงยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยที่ปิดบังเรื่องนี้กับคุณที่ผมต้องมาแอบทำงานลับๆที่นี่ก็เพราะเป็นคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาแต่ผมก็ดีใจนะที่ได้เจอคุณฉันก็ดีใจนะที่ได้เจอคุณเหมือนกันจะว่าไปแล้วคุณก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ฉันมีความสุขกับที่นี่ทั้งที่ตอนแรกๆฉันไม่ชอบมันเลยผมรู้สึกเหมือนกันครับการที่ได้อยู่ที่นี่ได้อยู่ใกล้ชิดคุณใกล้ชิดธรรมชาติมันทำให้ผมเข้าใจความหมายของคำว่ารักและการแบ่งปันผมคิดว่าผมกำลังตกหลุมรักคุณเข้าให้แล้วรัญญาอึ้งและเขินอายไปพร้อมๆกับประโยคท้ายของเขาแต่เธอก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหัวใจของเธอเองก็กำลังเต้นระรัวด้วยความสุขที่ได้ยินคำสารภาพรักของเขาฉันเอ่อฉันก็คิดว่าฉันกำลังรักคุณเหมือนกันน่ะแสดงว่าเราก็ใจตรงกันนะสิครับก็น่าจะใช่ละมั้งทั้งคู่ยิ้มให้กันอย่างเขินอายก่อนจะสวมกอดกันท่ามกลางบรรยากาศยามค่ำที่ปางช้างหลังจากนั้นรัญญาและวาทินก็คบหาดูใจกันอย่างเปิดเผยเรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ในปางช้างเลยทีเดียวทุกคนแสดงความยินดีกับพวกเขาขณะเดียวกันก็ดีใจที่คุณหนูรัญญามาดูแลปางช้างต่อจากพ่อเพราะมีวาทินเป็นผู้ช่วยคอยสนับสนุน
หลังจากรัญญากับวาทินคบหากันได้ราว1 ปี พวกเขาก็ตกลงปลงใจแต่งงานกัน ซึ่งเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วทั้งจังหวัด คุณหนูสาวจากตระกูลดังกับควานช้างหนุ่ม ถือเป็นคู่หวาน และน่ายินดีที่สุด พิธีแต่งงานของพวกเขาจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ณ ปางช้าง ที่ทั้งคู่รัก บรรยากาศเต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติ ในชุดไทยสวยงาม เหล่าควานช้างแต่งองค์ทรงเครื่องนำช้างที่ตกแต่งอย่างสวยงามมาเข้าร่วมพิธีด้วย บรรยากาศเป็นกันเอง แฝงไปด้วยความอบอุ่นและความสุข วันนี้ฉันดีใจจังเลย ในที่สุดเราก็ได้แต่งงานกันจนได้นะวาทิน ครับ ผมก็ดีใจมากเหมือนกัน ในที่สุด ผมก็ได้มีคุณรัญญาเป็นเจ้าสาวของผม คุณรัญญาในชุดไทยวันนี้ สวยที่สุดเลยครับ ลูกสาวพ่อโตเป็นสาวแล้วจริงๆนะ วันนี้สวยเหมือนนางฟ้าเลย พ่อดีใจนะ ที่หนูเจอรักแท้จนได้ ต่อไปนี้ก็คอยดูแลกันให้ดีนะ พ่อของเธอกล่าวอวยพรลูกสาวและลูกเขยอย่างเอ็นดู แม้ตอนแรกเขาจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับการคบหาของทั้งคู่ แต่สุดท้ายเมื่อเห็นความรักที่มั่นคงของลูกสาว เขาก็ยอมรับพร้อมกับสนับสนุน คุณพ่อคะ หนูกับวาทิน ตั้งใจจะพัฒนาปางช้างของเรา ให้เป็นแบบอย่างของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ถ้าเราทำสำเร็จมันจะเป็นประโยชน์กับชุมชนมากเลยล่ะค่ะ ดีมากเลยลูก นี่แหละคือสิ่งที่พ่อหวังเอาไว้ ที่อยากให้ลูกกลับมาพัฒนาบ้านเราให้เจริญ พ่อเชื่อว่าด้วยความตั้งใจดี และพรสวรรค์ของลูก จะต้องทำให้ปางช้างของเราเป็นที่รู้จักทั่วไปแน่ๆ ทุกคนต่างมีรอยยิ้มกว้างกับคำพูดนั้น พร้อมเป็นกำลังใจ และฝันไปกับอนาคตอันสดใสของคู่บ่าวสาวคู่นี้ 5 ปีให้หลัง ปางช้างแห่งนี้ก็กลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัด กลายเป็นจุดขายของใครหลายคนที่อยากมาเรียนรู้ธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการพักผ่อนท่ามกลางภูเขาและผืนป่า พวกเขาประสบความสำเร็จในการสร้างสมดุล สร้างการท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อม ถือเป็นแบบอย่างที่ดีได้อย่างแท้จริง